ค่ะสวัสดีครัสวัสดีจ้าบต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช anel แฟนบอยขอเสียงคนเก่งหน่อยค่ะ อืมอืม น้ำตาเอาล่ะหยดเหม่กันเลยทีเดีมันยวหนักเนาะมาหน่อยเลยครับทุกคนอืม ทรินมันหนักอ่ะไม่แต่สำหรับลุงว่าเขาเรียกอะไรนะมันการดำเนินเรื่องมันไม่ได้พุ่งอ่ะมันค่อยไต่อารต้องให้มณ์ขึ้นมาไต่ระดับมันค่อยๆไต่ความหนักขึ้นมามันไม่ได้แบบไม่กระชว่าอยู่ๆก็ากพุ่งขึ้นมาอย่างนี้มันไม่ได้กระชากอ่ะ เราเห็นสิกแนลไงแล้วเออมันก็ค่อยๆไต่แล้วค่อยๆไต่แล้วค่อยๆไต่ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆไต่มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอถึงมันเบรกขึ้นมาจริงๆคือสุดนะเขาเล่าเรื่องน่ารักดีเนาะเออืมอใช่จะชมการเล่าเรื่องเหมือนกันเล่าเรื่องดีอืมอ่ะคือวันเนี้ยเขาเล่าเรื่องผ่านเด็กมาก่อนเลยว่าเด็กมีปัญหาบนเวทีแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเห็นปะแล้วสุดท้ายมันก็คือเล่าเป็นตัวของครูโซล่าเวลาแพนิคขึ้นมาแล้วแพนิคบนเวทีอะไรเงี้ยอืมอืมแบบเอ้ยเล่าแบบเล่าดีอ่ะเล่าให้เห็นอะไรเงี้ยเหมือนเขาเล่าเรื่องแล้วถ่ายทอดออกมาทำให้เราอ่ะคิดไปว่าเอ้ยตัวละครมันรู้สึกอย่างนี้เนาะมันเจอแบบนี้มามันเลยนึกอย่างนี้แน่เลยแล้วมันก็อ่เลยทำให้อิานตามไปด้วยอย่างเงี้ยเออเออเออคือถ้าวันเนี้ยเขาไม่เล่าเรื่องเด็กมาก่อนแล้วมาเล่าว่าน้องซันหรือว่าครูโซล่าแบบแพนิคบนเวทีเลยอ่ะเราอาจจะแบบไม่ค่อยอินอ่ะแต่เนี้ยพอเราเห็นว่าเอ้ยเด็ก9 ขวบอ่ะไม้กลองหักอ่ะเออมันก็ร้องไห้แบบนี้อ่ะนึกออกอืมปะมันเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ตัวของซันที่อยู่กลางเวทีแล้วแพนิคขึ้นมาแล้วจะทำอะไรไม่ถูกคุมอะไรอืมไม่ได้อ่ะขนาดแค่เรื่อืองไม้กลองหักมมันยังคุมไม่ได้เลยมันยังแล้วทำตัว คือซันนางมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยไงอยู่ๆนางก็เโผล่มาอออยู่กลางเวทีเลยอ่ะนางก็ยิ่งทำอะไรไม่ถูกเข้าไปเลยอ่ะคือมันไม่ได้เป็นการเตรียมตัวไงคนอย่างเช่นถ้าใช่เกิดจะทำอะไรสักแล้วอย่างมันมีการเตรียมตัวมันมีความตื่นเต้นมันมีใดปกติเวลานางมาคือนางมาจากการตื่นนอนมาๆเนาะแล้วก็มแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวจัดเอกระโปรงกระเป๋าอแล้วก็มาโรงเรียแต่อันนนู่นนั่นนี่นี้มันปุ๊บมากลางเวทีแต่นี่เลยคือเหมือนนางมันก็แบบวาร์ปมาเอวาร์ปมาจากไหนอก็ไม่รู้แล้วอยู่มาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันทำให้เราเห็นชัดเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่เอ r ริเกชันอันนี้คือ DID โคตรชัดเลยอือันนี้มคืออาการ หร DID อทริกเกอร์อาการ ตึ้ง DID แล้วฟบเลยเมื่อเมื่อบุคลิกใดบุคลิกหนึ่งไม่สามารถที่จะ handle กับ situation ตรงหน้าหรือความรู้สึกในคลิปที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้อืเขาอืมจะเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งออกมาอืมแต่เผอิญว่า DID คนเนี้ยมี2 บุคลิกก็คือซันกับโซล่ามเห็นป่ะว่าโซอืล่า ม handle ไม่ได้โซล่าน่าจะทริกเกอร์เรื่องพ่อขึ้นมา เอออืมแต่มีอะไรบางอย่างทริกเกอร์โซล่าขึ้นมาน่าจะเป็นจดหมายพ่อแล้วก็เรื่องราวของพ่อของน้องอะไรนะน้องโฟคิงเออใช่ปะใช่ที่มาเจอเขาแล้วเหมือนกับโซล่าแฮนเดิลไม่ได้เหมือนกับจิตใจโซล่าเอาไม่อยู่โซล่าเลยหนีเว้ยแล้วหนีไปหนีมากลายเป็นซันออกมาพอซันออกมาปุ๊บหนักเลยซันแพนิคอีกทีเนี้ยอือืมมอืครบมสองเด้งรับไปปลุกเรื่องเก่งจังเลยอ่ะเรื่องเก่งคือไม่จำเป็นต้องสร้างบุคลิกใหม่ใช้2 อันนี้แหละแต่โซล่าหนีไปพักกลายเป็นว่าเปลี่ยนเอาตัวที่อ่อนแอกว่าออกมา ใช่อืมก็คือแฮนเดิลไม่ได้ทั้งอืมคู่ทั้งคู่เลยสรุปไปมาก็อืวีดไปมเลยนะเห็นไหมล่ะแม้แต่เราก็ต้องยอมนะว่าเขาสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าแล้วอาการของใดๆมันแมทช์เหลือเกินอาการแพนิคจริงอืมเราต้องๆยอมนะแล้ววันนี้คือถ้าพูดถึงอาการแพนิคนะเราก็ต้องยอมเราว่าตาต้าคือสุดมากเลยนะตอนแรกตอนเค้ตอนแรกโซกอ่ะล่าเกือบคุมได้เนาะป้าเนาะมีอยู่แวอืมบหนึ่งอ่ะที่นางแบบว่าอุ้ยมาแล้วกลับมาได้เออะไรออย่างเงี้ยแล้วพออีตุ๊กตานั้นหล่นลงไปหงายหน้าอยู่บนพื้ปึ๊กนปุ๊บอะโอ้โหทีนี้ไปแวบเลยเออแฟลชแวบแบ็กเลยไปเห็นภาพตรงนั้นปุ๊บไปเลยทีนี้เอาไม่คืออาถูก การแพนิคมันก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมป้าต้องถามป้า อ่าเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้เป็นเอง นี่ แรงมาก เป็นผู้เป็นอ๋อไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นผู้เป็เป็นนผู้เป็นผู้ป่วยเป็นค่ะคนไข้ค่ะ เป็นผู้คือจะป่วยแพไม่สามารถนิคค่ะควบคุมตัวเองอย่างนี้ได้คือเลยถูกไหมคืออันเนี้ยอ่ะเราว่าคนแพนิคบางคนก็อาจจะแสดงออกแบบนี้แต่หมายถึงว่าอันเนี้ยคือการแสดงอันนี้คือการแสดงในจอเราว่าเขาจะต้องเล่นออกมาให้เรารู้สึกได้แหละว่าชัดว่ามันชัดขนาดนี้แต่ว่าส่วนตัวตอนที่เป็นอะไรเงี้ย อืมก็ไม่ได้ส่องกระจกว่าตัวเองสีหน้าเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่แค่รู้สึกว่าใจมันวูบใจมันหายแล้วมันอ่าไม่ออกแล้วเหงื่อมันแบบเหมือนเหงื่อมันจะออกตามแบบตามคอตามอะไรอย่างเงี้ยแบบวืบ
คือเหงื่อมันออกเยอะมากแล้วก็เหมือนหายใจไม่เต็มอ่ะคือมันเหมือนกับไฮเปอร์เวนป่ะเหมือนคนจะเป็นไฮคล้ายๆเปอร์เวนที่ไฮเปอร์เวนใช่ไหมใจแบบมันแบบมันหายใจมันไม่สุดไม่ทันเหมือนมันจะตายอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนจะตายเพราะว่าทำไมมันหายใจแบบไม่เข้าปอดเลยแต่จริงๆแล้วมันหายใจได้นะจะอยู่แต่มันหายเหมือนใจอยู่นะแต่เรารู้สึกว่าแบบ ใจมันวิวไปด้วยถูกไหมแต่เราต้องการอากาศอีกอะเหมือนเรากลัวตายอะแบบอืถ้ามไม่หายใจอืมมันจะตายขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งเฮือกเข้าไปแล้วมันก็จะพอหายใจเร็วไปอะมันก็ยิ่งเวียนหัวเสร็จใจมันก็เต้นแรงแล้วเหงื่อมันก็ออกอะไรเงี้ยอืมอันนี้คือโอ้โอ้แสดงว่าต้าเล่นได้แบบครบก็พอครบเลยอ่ะพอสักพักเนี่ยพอเห็นต้าเล่นอะเราเลยรู้สึกว่าแบบไอเนี้ยแพนิคแอทแทกแล้ว อือืมมีมอาการแต่ว่าคือเราก็ที่เคยคุยมาคือบางคนเขาก็จะอาจจะมีแบบอย่างอื่นด้วยเช่นแบบว่าใจหวิวตกไปที่พื้นหรือว่าหาอะไรคว้ายึดจับอะไรเงี้ยอืมอืมประมาณนั้นรู้สึกเหมันหัวจะทิ่มอะไรเงี้ยก็มีอืมอืมโอ้โหนี่อาการครบเลยนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ยอ่าใช่ก็คือของซันอาการมาแบบตั้งแต่เวียนหัววิงมาหายใจอืมเร็วต้องการอากาศก็จะบอกว่าสั่นเหงื่อออทุกอย่ากงหมดเลยเออเวลาแพนิคมาบางทีอะแบบไม่รู้ตัวเลยอะเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอะว่ากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่อะแล้วอยู่ก็แพนิคขึ้นมาแล้วก็แบบทำอะไรไม่ถูกเดินต่อไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีทริกเกอร์เหรอหรือว่าอยู่ๆจะเป็นก็เป็นคืออันเนี้ยแอบคิดว่าทิกเกอร์ของป้าเนี่ยก็คือเป็นพวกที่แบบมักจะรับโทรศัพท์และมักจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอ๋อวันนั้นน่ะเดินขึ้นบันไดอยู่แล้วมือถือสั่นแล้วอยู่ไม่รู้มันไปคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็เลยแบบแพนิคขึ้นมาอะไรเงี้ยอ๋อเข้าใจอืมประมาณว่าเมื่อไหร่ที่มีโทรศัพท์มามักจะมีเรื่องไม่ดีมามันก็เลยเออคิดไปเองใช่โดยที่แบบไม่ทัอ๋อนตั้งตัวแบบความคิดมันแวบเข้ามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆการโทรศัพท์เข้ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้มันอาจจะแค่อืแบบมเพราะโทรศัพท์มันเข้าทั้งวันอ่ะเดี๋ยวเพื่อนก็ไลน์มาเดี๋ยวก็อืนู่นมมานี่มาถูกปะแต่วันนั้นเถอะอยู่ดีมันก็คิดแบบไม่รู้มันคิดอีท่าไหนคือมือถือสั่นแล้วก็แบบแพนิคเลยอะไรเงี้ยอืมมันอาจจะอืมเป็นจังหวะโอ้โหแหละมันไม่ได้ง่ายหรอกถูกไหมอืมใช่แต่อันเนี้ยเราก็เห็นว่าตัวของซันที่แพนิคขึ้นคือน่าจะเป็นเรื่องพ่อด้วยมั้งใช่ป่ะเป็นใช่คือเป็นความเครียดสะสมที่โซล่ามีอยู่แล้ว ใช่แล้วซันออกมารับแทนแล้วมันยังอยู่อ่ะอือืมเรียกมันอยู่อือืมมน้องเลยแพนิคเพราะมันมีใช่ตั้งแต่ที่ไงพอแฟลชมาถึงจะเห็นว่ามีเรื่องของจดหมายมีเรื่องใดๆแล้วก็คิดต่ออืไปอีกมอะไรไปอีกไงมันใช่ก็เลยก็คือมันมาทำผให้ไปใหญ่สมกันหมเลยดมันมารวมไปใหญ่ไปโตไม่ใช่ผสมอีกมันมารวมกันไปหมดทั้งเรื่องแม่ตอนที่ตุ๊กตานั้นร่วงก็สื่อไปถึงเเรื่องที่แม่โดนรถออชนถูกไหมล่ะเอมันอมาประดังประเดมาอยู่ในเหตุการณ์วันนี้หมดเลยไงแล้วหันไปเจอพ่อของโฟคิงมาอะไรเงี้ยอือืมมก็ยิ่งเข้าไปแล้วใหญ่ว่าในหัวแต่ตัวเองโดก็เครียดก็เลยมานพ่อทิ้งหมดเลยตัวเองอยู่แล้วอะเนาะมันน่าจะแบบทิกเกอร์แล้วแบบเข้าล็อกกันพอดีอ่ะอืมพยายามจะกดแล้วไงเขาเรีพยายามยกว่าประกดไปได้จวบเหมาะรอบนึงแล้วไงเออตอนที่พ่อโหจะบอกว่ามากอดโฟคิงเห็นไหมกดอืมไปได้รอบนึงแล้วอ่ะอุตอืมส่าห์กดไปได้รอบนึงแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะจะบอกว่าแพนิคกดยากมากคือในหัวได้ยินเลยนะว่าเวลาเป็นแพนิคแล้วแบบเดี๋ยวหายใจตามอย่างนี้นะคือหูได้ยินนะแต่คุมไม่อยู่ อืมคือก็อืไม่ใช่ว่าไม่พมยายามพยายามอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันคุมไม่ได้อ่ะอืมให้ทำไงอืมอะไรเงี้ยอืมซึ่งแบบก็สิ่งที่ครูพบเมฆทำอ่ะทำถูกนะคือบางทีแบบตอนเวลาแพนิคคือไม่ต้องทำอะไรเยอะช่วยให้เขาเย็นลงดึงมากอดก็ได้คือแพนิคคนแพนิคมันคือคนอยู่ในภาวะกลัวหรือแบบตกใจอะไรบางอย่างสุดขีดอ่ะอืมมันคือน่าจะกลัวมากๆ anxiety มากๆคือก็ทำให้เขาเย็นลงทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ย เหมือนที่ครูพบเมฆแบบดึงเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะเย็นลงได้อะไรเงี้ยอืมอืมแต่ว่าพอการทริกเกอร์ของอูโซล่าก็ดันไปทริกเกอร์ครูพบเมฆที่เป็นหมดดีเพรสไปอีกโอ้โหแล้วคือพี่เพิร์ดเก่งนะเก่งมากด้วยคือแค่พูดไล่มาเราก็รู้แล้วว่าอันเนี้ยดีเพรสขึ้นละอืมอืมอืมเริ่มโทษตัวเองเห็นปะคือวิธีใช่คิดของดีคือโทษตัวเองใช่
โทษตัวเองฉันก่อนทำอะไรผิดไปหมดเลยโลกใบนี้มันแย่กับฉันเหลือเกินอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าหลายคนที่เป็นดีเพรสอะพอเราเคยคุยกับคนไข้ที่เป็นดีเพรสหลายๆคนอะเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอย่างเงี้ยสาเหตุเดียวกันเลยคือการเป็นเดอะแบกหรือการเป็นผู้ดูแลเว้ย อืมมันเหนื่อยแต่พอคิดว่าเหนื่อยก็ยิ่งโทษตัวเองว่าเราไม่มีสิทธิ์เหนื่อยเอออืแล้วก็จะมคิดเป็นลูปอะแล้วก็ยิ่งโทษตัวเองมึงแย่มากที่มึงคิดว่าตัวเองเหนื่อยแต่กูเหนื่อยจริงๆนะมึงแย่แต่กูเหนื่อยมึงแย่แต่กูอยู่อย่างเงี้ยคือคิดวนเป็นลูปอะอืมมันก็เลยแบบก็อย่างนี้แสดงว่าถ้าไม่ดีเขาหาจุดโฟกัสอืมอื่นอันใหม่เขาน่าจะดีขึ้นไหมคือจริงๆอ่ะเวลาเราเจอแบบเนี้ยเรามักจะพูดเหมือนที่ครูจี้กับพอสดชื่นพูดเลยเหนื่อยก็คือเหนื่อยอืมอืมไม่ผิด ก็คือต้องแค่ยอมรับมันเหนื่อยไม่ผิดทุกคนมีสิทธิ์เหนื่อยดูแลคนไข้ใครไม่เหนื่อยอืมอืมอืมตอนนี้เราเป็นลูกอ่ะพ่อแม่มีอายุอ่ะเฮ้ยดูแลพ่อแม่อะใครบอกไม่เหนื่อยเหนื่อยนะเว้ยแต่เราก็ยอมรับกันว่าเราเหนื่อยเหนื่อยแล้วไงเหนื่อยก็พักแล้วเดี๋ยวก็กลับมาทำอีกไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยเหนื่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเหนื่อยไม่ผิดก็พักไงเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองแค่ยอมอืรับว่าตัวเองเหมนื่อยยอมรับว่าบางทีโกรธไม่พอใจก็ยอมรับว่าเราไม่พอใจอะไรเงี้ย อืมไม่ต้องกดมันไว้แต่คือภพเมฆอะพอเขามีความรู้สึกกับอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกรอบศีลธรรมมันมาครอบเขาว่าฉันไม่มีสิทธิ์เหนื่อยนะมันก็เลยยิ่งทำให้อืเขาเศร้าเข้าไปใหญ่ไงมอืมประมาณถ้าเหมือนคล้ายๆกับถ้าฝึกสมาธิแล้วรู้เท่าทันมันก็น่าจะแก้ได้เนอะใช่คือยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอย่าไปฝืนมันอะไรเงี้ยเหนื่อยก็คือเหนื่อยเหมือนกับอืมอืมแม่หลายคนที่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดอะเลี้ยงลูกจนเหนื่อยอืแต่อืมว่ามการพูดว่าการเลี้ยงลูกจนเหนื่อยมันรู้สึกผิดฉันเป็นแม่ฉันพูดว่าใช่เหนื่อยได้ต้องยังไง เลี้ยงได้เออฉัอืนไม่มีสิทธิ์เหนื่มอยนะอะไรเงี้ยอืมแต่จอืม ริงๆแล้วมันเหนื่อยอ่ะก็คนมันเหนื่อยทำไงอ่ะถูกปะเออคือสิ่งก็จริงสิ่งเนี้ยที่จะทำให้มันหายไปได้เลยคือมันต้องเลิกทำเนาะซึ่งมันทำไม่ได้ไงมันเลิกจริงแต่อืทำไม่ได้มสิ่งที่เราทำได้คือเรายอมรับความเหนื่อยนั้นเออแล้วก็เออยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิ์เหนื่อยแม้แต่เราเองก็มีสิทธิ์เหนื่อยถูกอืมถูกเออก็เราอ่าบอกว่าบทของผอกับบทของกุจี้โคตรดีเลยอ๋อเหนื่อยเหรอไม่ผิดเลยเหนื่อยก็คือเหนื่อยอืแต่มซีนนั้นน่ะลุงไปลุ้นว่าผอตอนผอพูดแล้วชิบหายแล้วฝั่งผอจะมาแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อโอ้ยลุ้นเพราะว่ามากนางมาทำหน้าที่แทนผเออตัวจริอ งอยู่กูไม่ก็แล้วไม่แล้วเหนื่อยนางบอกว่าการที่ดูแลคนป่วยอ่ะยังไงมันก็ต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยตายห่าแล้วบ้านครูบ้านครูบ้านผอต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่าวะอะไรเอาอย่างเงี้ยอีกเหรออะไรอย่างเงี้เยออแม้แต่ก็แล้วคุณลุงก็เอาจริงๆเราไปผูกรู้สึกได้โยงกับไอ้นะว่าสิ่งที่ผอเขามาสายไงที่ก็วิ่งอืมวิ่งหรือว่าอยู่บ้านเขาต้องดูแลคนป่วยเขาถึงมาสายวะอะไรอย่างเงี้ย คือผออ่ะกูว่าสั้นเอาจริง ก็เลยคิดว่าตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นเนี่ยตายห่าแล้วจะมาแล้วเหรอฝั่งผอจะมาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ทิ้งให้เราเครียดกันตลอดเวลานะเขาก็ยังมีแทรกมาอาการของฟูจิบ้าง 1 2 3 8 OCD ฉัไม่นชอบอันนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่ค่อยๆไต่ระดับไงอย่างที่เราพูดเออ่ะคือมันไม่ได้เอาอมาแทรกในจังหวะที่เฮ้ยกูกำลังดิ่งดาวร่วมกับเอนักแสดงอตัวละครนี้อยู่แล้วแทรกขึ้คือนมาให้มันไม่ให้แบบกระโดดขึ้นมามันไม่โอเคดิ่งนะมากไงมันมาในจังมันหวะที่ถูมันถั่วถั่วกต้อง กันไปอ่ะเออเออมันมาในจังหวะที่ถูกต้องมันไม่ได้แบบว่าอู้จังหวะที่ครูพบเมฆกับโซล่านอนจับมือกันที่โซฟาแล้วอยู่ๆครูนี่ก็โผล่งขึ้นมาแบบนั้นว่าคือมันเออมันไม่ใช่ไงมันไม่มันมาตัดมูดเออมันไม่ได้ตัดความรู้สึกจนแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบอืนั้นมันก็มอืมเลยแบบดูแล้วมันกลมไปหมดเลยอ่ะวันเนี้ยอืมจริงจริงอืมแต่นักแสดงก็เล่นดีซานต้าเล่นดีอุ้ยมากพี่ส่วนเพิร์ดตัวชอบ ก็เล่นดีมากจะตายห่าชอบวันซีนชอบซีนที่น้องซันขึ้นไปแสดงตุ๊กตามือมากเลยอ่ะอืมมันทำให้คืออาจจะคิดไปเองนะคือมันอืมทำให้เรารู้ว่าอ๋อซันเนี่ยคือแม่อ่ะเขาไม่เคยพาไปทะเลเลยเนาะอืมเขาเลยต้องมาเล่นกับพี่สิงโตโซล่าตลอดแล้วก็นึกถึงฉากทะเลมันการเป็นยังไงไปทะเลนะอืมเอทุกอย่างอ คือจินตนาการอืมเรื่องจินตนาการหมดเลยที่เขาพูดออกมาคือสิ่งที่เขาอยากจะได้แต่เขาอยากจะทำแต่
แต่เขาไม่เคยได้จากแม่มาก่อนเลย อืม นี่คือคำที่เราต้องเป็นคีย์เวิร์ดด้วยคือคำว่าให้ทุกคนหลับตาแล้วก็จินตนาการเพราะว่าอืเรามว่าสมัยเนี้ยพอเรามีสื่อเยอะๆอ่ะเด็กทุกวันเนี้ยไม่ได้ใช้จินตนาการเว้ย มันใช้แล้วใช่สื่อเนาะมันเป็นเหตุผลว่าบางทีอะเราจะเจอว่าเด็กเดี๋ยวนี้อาจจะมีหลายคนเนาะเด็กหลายคนมีปัญหาเรื่องของการโปรเจกต์ไม่ได้คืออืมการพูดอะไรเราไม่เห็นภาพเพราะว่าไม่เคยถูกฝึกให้จินตนาการอืมอืมแต่วันเนี้ยคือน้องซันอ่ะเขาเป็นเด็กยุคเก่าเนาะน้องซันคือเด็กเมื่อเท่าไหร่20 ปีที่แล้วอ่ะใช่10 ปีอืที่แล้วถูกมปะน้องซันยังเป็นเด็กที่แบบถูกเลี้ยงหรือถูกสอนให้นึกภาพโตอยู่มากับหนังสือนิทานอ่ะอืม อืมโตมากับตุ๊กเออตามืออะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นนะวันนี้พอน้องซันกับพี่โซล่ามาแบบชวนให้แบบหลับตาจินตนาการอ่ะเฮ้ยแปลว่ามันดีมากเลยนะแล้วทุกอืมคนก็นึกภาพตามแล้วบางทีการจินตนาการภาพมันคือเซฟโซนของเราเว้ยทะเลของเราก็คือทะเลของเราไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาแบบบอกว่านี่ไม่ใช่ทะเลอ่ะอืมใช่อืมเราอยากเห็นทะเลเป็นแบบไหนเราคิดเองได้เลยใช่แล้วนางแล้วตัวละครชื่อซันแต่แบ็กกราวด์ข้างหลังเห็นไหมเป็นดวงดาวอืมมันคนละเรื่องเลยนะเอาดีๆคือต่อให้ดวงดาวอันนั้นมันใหญ่ขนาดไหนเนาะแต่มันก็ไม่มีทางสู้ความสว่างของดวงอาทิตย์ได้เนาะแต่จริงๆแล้วคือเหมือนตัวนางเองตอนเนี้ยนางไม่ได้เป็นซันที่เป็นแบบว่าเจิดจ้าแผ่แสงแล้วว่าตอนเนี้ยอืมมันเหมันลือมันเหลือดวงน้อยเดียวแล้วว่าแสงนั้นอ่ะอ๋อมันก็เลยเห็นดวงดาวอือืมมอืมวันนี้น่ารักวันนี้โอ้โหวันนี้แบบดีมากดีไปเออหมดเลยอ่ะมากเลยอ่ะ จริงดีแล้วก็ดีแล้วก็จริงนักแสดงเล่นดีดีมากเป็นอะไรกับร้านอาหารทำไม ร้านขายของเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องอยู่ไม่ฝั่งตรงข้ามใช่ต้องเป็โรงเรียน นอะไรที่ร้านอาหารต้องถามว่าอีร้านอาหารน่ะเป็นอะไรก่อนทำไมต้องไปทำไมขายไม่มาฝั่งตรงข้าขายม มีสเตจค่ะตรงหน้าโรงเรียนมันเป็นฟุตพาทค่ะเขาห้ามขายของบนฟุตบาทฝั่งนี้ค่ะหน้าโรงเรียนค่ะไม่ได้ค่ะ แล้วคือรปภอ่ะเวลาเด็กข้ามถนนอ่ะก็พาเด็กข้ามหน่อยยืนเฝ้าประตูอย่างเดียวเลยคุณพี่รปภตรงม้าลาเราก็จะขยยันข้ามจังเลยวันเนี้ย คือจะบอกว่าน้องซันหรือโซล่าเนี่ยมาที่โรงเรียนแพทย์ไหมนางหลายอาการมากนางเอดีนางแพนิคนางโฟเบียนางหลายอย่างนะเอาจเออริงเออโอ๊ยแต่เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวถึงน่าจะต้องถึงเวอร์ชันของการรักษาแหละป้าเชื่อเถอะมันไม่มีทางที่จะหายเป็นไปมันมารักไม่ได้ไงเอาจริงๆมันมารักษากันเองอ่ะมันคงจะใช้เป็นไปไม่ได้ไงมันน่าจะยากอ่ะมันน่าเอจะยากอโซล่าควรหาหมออืมแล้เอวมันควรอจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญอ่ะมันคือมันอาจต่อจะต้องให้มาค้นพบว่าอ่ะอีกีตาร์นี่มันทำนู่นทำนี่ได้อีเสียงเพลงนี้แต่มันไม่ใช่วิธีการรักษาคือการกล่อมหลับค่ะเออ แล้วตอนเนี้ยกล่อมไม่หลับแล้วด้วยเขาออกมาเองเลยค่ะ ได้ไงคืว่าฉันอถ้าเดาฉันว่าถ้าเดานะมันก็ต้องสเตจหน้าใช่ไหมก็คืออย่างที่เราเห็นว่าจะไปหาพ่อแหละสอืเตมจต่อไปอืมก็คือนั่นแหละมันก็คือการรักษาเพื่อที่จะออกมาทางใดทางหนึ่ง either way อันนี้คือรัอันนี้กษากันคือความคิดเออไม่แน่หรอกไปหาพ่อรอบนี้นางอาจจะแบบคลายปมในใจนางก็ได้ไงสักอย่างก็จะมีปเออมสักอย่างเออสักอมันก็จะย่างหนึ่งที่คไขลายออกมาน็อตออกมาอันหนึงเออที่เหลือก็จะไปรักษาส่วนที่เหลืออย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้ก็ได้หรืซึ่งอนรกแตไปหาแล้วกอีกรพ่อมีครอบอบก็ได้ครัวใหม่เอองานเข้าอีกก็ได้อีกก็อีกปมหนึ่งบวกเข้าไปอีกอาจจะได้อีกอาการหนึ่งมาให้ถูกมันต้องแต่ฉันลุงถึงบอกว่ามันต้องไปดูรีแอคพ่อไงว่าเวลาได้เจอโซล่าแล้วพ่อรีแอคแบบไหน ไม่ทำไม อืม ไปดูรีแอคเราก่อนค่ะเมื่อกี้ค่ะ คือถ้าทุกคนพ่อรี โฟเบียกันหมดเวลาทุกคนจะมีข้ามถนนที่ทุกคนจะอ้ายเดี๋ยวรถชน คือถ้าพ่อไปดูรีแอคแบบค่ะเวลคัมอ่ะลุงว่ามันก็ก็ดีจะเบาลมันก็ดีงขึ้นสำหรับโซล่าอะไรอย่างอืเงี้ยมอืมคือด้วยแต่ด้วยแต่เราไม่รู้เนื้อความในจดหมายเลยนะเออย่างอแล้วไม่แต่รู้ว่าโซล่าอ่าแต่นด้วยหรือเปล่าตัวนางนะดันตีความไปว่าพ่อไม่อยากอยู่กับนางเพราะว่านางไปทำให้แม่ตุยไงอืมอันนี้คือคิดไปเองอ่ะที่ไปเองนางคิดแต่ไปสิ่งหรือว่าที่สำคัญเลยไม่คือรู้ว่าเนื้อหาในจดหมายอ่ะมันเขียนมาจดหมายว่าประมาณไหนฉบับนั้นแกะหรือยังก่อนโซล่าโซล่ากล้าอาจจะแกะจดหมายไม่กล้าอันแกะนั้นหรือยังโอ้โหเชื่อว่ายังจดหมายขอริมย้อนไปดู น้ำเก่ามากเออเหมือนสชอบมัยก่อนชอบเก่ามากโอ้ยก็มันนานแล้วนะตั้งแต่ตอนทิ้งไปใหม่ๆไงอืโอ้มลดนะพอดีเทลดีปนะเนี่ยนะตอนนางอายุเท่าไหร่นะ7 ขวบใช่ไหมล่ะตอนนั้นน่ะใชเออ่อืม
คือเมื่อก่ข้ออนเวลาสองอ่ะจะซื้อซองจดหมายยาวถ้าซื้อซองขาวมาเลยแม่จะบอกว่าจะเอาไปทำบุญที่ไหนทางพระป่าไปหาซองแดงน้ำเงินให้ได้กูหายากมาอ๋อกไม่ถ้าหรอจำได้ว่าสมัยก่อนถ้าแดงน้ำเงินต้องแอร์เมลเท่านั้นนะซองเอขาวเอโลคอลอถูเออกถูกใช่ใช่ไหมถ้าเป็นลายแดแบบในงน้ำเงินเรื่องอ่ะจะต้องแอร์เมลถ้าเป็นลายแบบในอะไรในคือแอร์เมซีรีส์อ่ะลคะเลิศตายละเนาะเจ๊กหน้าซอะไรองมีคำว่าแอร์เมลจริงเห็นปะล่ะ บอกได้ใช่ค่ะมันแยกรู้มันแยกแบบนั้นจมันแยกจริงๆสมัยริงสมัยๆซนั้นองน่ะขาวธรรมดามันคือจดหมายธรรมดาที่ส่งอืมส่งทั่วไปแต่ถ้าซอเกิดงชมพูซองเขียวซองฟ้าอะไรอย่างเงี้ยน่ะแต่ถ้าแดงน้ำเงินนั่นแหละแอร์เมลเท่านั้นเอเอออมันถูกดีไฟไว้แบบนี้ซองสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นผ้าอะไรเงี้ยเออโนแล้วก็ต้องเรียนวิชาเขียนจดหมายเนาะมีสิแล้วเวลาๆอ๋นั้นต้องตีเส้นด้อวยนะตีเส้นหน้าซองทะแยงเออหน้าซองเขียนว่าฝากด้วยนะครับครูผมไม่ไหวแล้วครับอืโอ้โหมอ๋อมึงไม่ต้องตั้งแต่หน้ามึงซองเลยมึงไม่คือเขียนต้องอ่านในตั้งแต่หน้าซองข้างในแล้วค่ะเขียนหน้าซองเลยค่ะไม่แต่ว่าถ้าเราดูอีพีที่แล้วเราก็เห็นว่าพ่อเขาก็แฮน n ด l แม่ไม่ได้เหมือนกันใช่ใช่แล้วก็คืออันเนี้ยคือ ทุกคนหนี tragedy เนาะแล้วก็ทุกคนก็หนีปัญหาเอามันเป็น tragedy อ่ะแล้วอืมแม่ก็เลยมาโทษว่าเป็นเพราะลูกไงเห็นปะอืมมันอืมกลายเป็นทอดตกทอดกันมาคือเราไม่รู้หรอกเนาะว่าพ่อกับแม่อะเขามีปัญหาอะไรกันในช่วงนั้นอืมมันมันถึงกลายมาเป็นแบบพ่อถึงบอกว่าทนไม่ไหวแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยุคเศรษฐกิจด้วยป่ะคือถ้าย้อนเวลากลับไปนะถ้าตอนเนี้ยตอนตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่เจ็ดตอนนั้น7 ขวบหรือ9 ขวบเนาะตอนเจ็ดนี้ประมาณยี่7 ขวบสิบเจ็ดขกว่าวบก็คือแบบ20นิดช่วงหลังช่วงหลังวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะก็พอนางคลอดลูกมานางก็ตกงานไม่ใช่เหรอแม่อะอืมก็เพราะว่า นางก็เลยมาลงที่ลูกหมดเลยไงคือถ้ามองในภาพแล้วเอาข้อมูลที่เรามีที่เราเคยคุยกันมันก็จะเป็นโพสต์ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะหลังต้มยต้มยำกุ้งเป็นโพสต์ปี 40โพสต์ตรงนั้นแล้วก็สองก็คือในจังหวะที่มันยากตัวเองก็ตัวรายการทีวีมันอาจจะล่วงช่วงเริ่มเขาเรียกอะไรนะช่วง transition ของำการจัดทำรายการที่จะแล้วมันจะเป็นแค่แมนนวลไปสู่ดิจิตอลแล้วอืมมันเป็นรายการเด็กอ่ะนึกออกปะเออมันเป็นรายการแล้วมันเด็กอ่ะมันแอนิเมน่าจะเป็นรายตมันการที่เริ่มมาถ้าสมหรือเปล่ามุติว่าการ์ตูจะต้องนเริ่มมา ขึงขังอ่ะรายการพวกนี้มันจะหลุดเอโกนอแล้วอืมอืมเพราะมันเป็นรายมันการก็เลยยิ่งแล้วพูดกันทำให้หนักตามตรงใหญ่เลยมันเป็นรายการที่มันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับช่องอะไรอย่างเงี้ยเยอือะมเท่ารายการประเภทอื่นสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนไงสมัยนี้เหรอโอ้โหสปอนแอดเข้าไปเต็มโดยเฉพาะช่องเด็กเนี่ยถูเต็มแม็กถูเลยกเมื่อก่อนแล้วถ้ารายการเด็กอะสปอนจะเข้าน้อยมากไงจะสมัยก่อนโอ้อะมันจะมีแค่สบู่แป้เด็กง แป้งเด็กใชยาสระผ่มเด็กนถึงได้มบอกนะว่าถ้าเป็นมีแค่เนี้ยสมัยนี้นะถ้ายุคเราก็เจ้าขุนทองไงที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยอืมอืมนั่นน่ะก็ถ้าเป็นสมัยนี้นะคลิปของคุณแม่นี่อาจจะ100 ล้านวิวไปแล้วเหมือนเบอืมบี้ชาร์อือืมมอืมแต่ณจังหวะนั้นแหละเนาะก็อืมใช่เข้าใจได้เฮ้ยแต่วันเนี้ยเวทีคนเก่งก็น่ารักดีนะเธออืมเหมือนเลเวิร์ก ยค่ะ cover Mean Girl แน่นอนค่ะใช่ไหมเด็ก ใช่มีนมีนเกิลคืออะไรอ่ะไปดูเอาเองค่ะไม่บอกมีหนังไงโอฉากที่เขาเต้นคริดมากกันอ่ะอืมไม่เคยดูเดี๋ยวไปหาดูก่อนเออไปดูค่ะเป็นสามสาวแซนตี้เออบวกกับแซนเออ ต้าไงอยู่ตรงนั้น น่าน่าจะมาจากมีนเกิลถ้าจำไม่ผิดนะคิดว่าฉากนี้อืมน่าเกิลเอออืมน่ารัอืมกน่ารักแกงเยเอลซ่าเออแล้วคือเด็เนาะกเด็กที่ซ้อมตีกลองสุดฤทธิ์จนไม้กลองหักก็คือเพื่อมาตีกลองแล้วบอกว่าแม่ทำบ้าน เขาเรียกว่าอินเนอร์มาล้วน ก็คือตีกลองจริงๆนะเพราะว่าไม่ได้เน้นจังหวะจากกลอะไรเลยตีกลองระบายอารมณ์ร้องเปล่าตีโป้ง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 ก็คือตีโอเคระบายอารมณ์แล้วตะโกนออกมาว่ากูไม่อยากทำงานบ้านนี่ฮะเลิศก็คือการตีกลองคือนี่แหละอืตีเวกลองทีคนเก่งอืม ถูกต้องเรียนดีก็ดีนะไม่ต้องสกรีนเนื้อหาทุกคนได้ชก็มผอสั่งเองไงว่าไม่เอต้องอะไรอมากเห็นปะเออไม่ต้องดีไม่ต้องอะไรมากเอามากลางกกลางเดินทางสายกลางเอากลางๆแต่จะใช้ใหญ่โฟคิงอ่ะได้มีคลิปไปให้พ่อดูไหมไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ค่ะมีค่ะไม่ก็เปิดฝากผอล้องค่ะอยู่อย่างนี้มันจะเอาอะไรไปโฟกัส
คือไม่ใช่ค่ะฝาไม่ไม่เปิดดูเปิดฝาไม่รู้เรื่องค่ะปวดหัวเออเฮ้ยคนะรูโรงเรียนนี้พึ่งพาใครไม่ได้เลยสักคน นักคนพี่เนาะพี่ก็พี่พี่ได้คนเดียวค่ะทั้งโรงเรียนต้องตอนนี้ก็ต้องขอพึ่งพาดแล้วว่าหวังว่าจะไม่พาเราไปดิ่งลึกจนดิ่งดาวไม่ไม่น่าดิ่งมากด้วยไม่โทนน่าแล้วซีรีส์อะมันจะมีความแบบมีความอืมความวรรณกรรมเด็กอยู่ อืมถ้าตีความก็ลึกแต่ว่าถ้าดูแบบทั่วไปมันก็จะมีจังหวะให้แบบกลับมาได้อะไรเงี้ยใช่ฉันแค่กลัวตอนไปเจอพ่อนั่นแหละอืกลัวก็อย่างมทำไมอ่ะที่เราเคยคุยไงจำไม่ได้เหรอมาถึงเสร็จแล้วดิ่งดาวจัดให้ทุกสิ่งแม้กระทั่งซันไม่กลับแม้แต่โซล่าไม่กลับมายังคิดมาแล้วเลยแค่เออนี้เด็กเด็อ๋อกก็คือครูโบเม่ก็เลี้ยงลูกต่อไปอย่างเอองี้อะไรอย่างเงี้ยแทจีดี้สุดๆก็คิดมาแล้วแค่นี้เด็กเด็กเด็กรับได้เลย2 EPแล้วมันไม่ดิ่งดาวหรอกมันไม่มีเอมันไม่อมีเชื่อเถอะไม่มีมันต้องพิกมันต้องพิกอัพก็แล้วก็มันไม่มีแซดเอนดิ้งหรอกของถูของอืกมไม่มีแซดเอนดิ้งหรอกแต่ว่า Final EP Eve เนี่ยมันต้องแบบทำไมสุดไม่เป็นไรเขาก็ไปเติมหอมเติมกอดกันฟอดไม่เห็นหรือไงเอเอออเตรียมชีวิตจริงเชียร์มวยเขาก็เติมในซีรีส์เขาก็เติมงเองอก็ พอเขาบอกให้จุ๊บแมวนิดนึงพี่เพิร์ดก็ไปจุ๊บแซนต้าเอแล้วงงอเอองงใช้หน้าใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบเอองงหลักเออจะดูซิว่าจะมีจุ๊บโชว์บนเวทีตอน Final EP หรือเปล่าโหเติมอยู่โอ้แล้วไม่ต้องกลัวเลยค่ะแล้วคือเป็นคนที่ให้ความร่วมมือด้วยพี่เพิร์ดอะ ถูกพี่พี่เพิร์ดไม่เอาอะไรอีกแล้ว ก็คือไม่บ้วนสักสิ่งพี่เพิร์ดอะ เออ ยกเว้นยกเว้นขอให้เต้น เออพี่เพิร์ดคอมไพล์ทุกอย่างเอออืถูกมอืมเนาะเก็ออ่ะประมาณประมาณนี้นี้แล้วกันในเอาเดี๋ยวเรากลับมาดูด้วยกันเนาะใน EP หน้านะจะรับ EP นี้พวกเรา4 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครัสวัสดีสวัสวัสดีบครัสดีครับบบาบายย